พี่บ่งคิดว่าอะไรคือคำว่าความย้อนแย้งในมุมของมึงแล้วความย้อนแย้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีต้องกำจัดออกไปไหมหรือไม่เป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์ทั่วไปผมคิดว่าความย้อนแย้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากกระบวนการความคิดที่มันไม่รอบคอบ เวลาเรามีมุมมองความคิดอะไรเนี่ยพอเราคิดไม่รอบคอบเนี่ยมันจะทำให้ความคิดสองอย่างของเราเนี่ยมันขัดแย้งกันเองมันเลยเกิดเป็นความย้อนแย้งขึ้นมาใช่ไหมก็ได้เวลาเราพูดอะไรที่แบบว่าประโยคต่อมามันไปขัดกับประโยคแรกอ่ะมันก็คือความย้อนแย้งซึ่งมันเกิดจากความไม่รอบคอบในกระบวนการคิดแหละว่าเราไม่ได้คิดหลายตลบเราคิดแค่ตลบเดียวหรือ2 ตลบซึ่งถามว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดไหมผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผิดพลาดนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แย่ถึงขนาดมันต้องถูกลงโทษไหมผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องถูกลงโทษมันก็แค่ความสามารถคนเรามันต่างกันคนที่ความสามารถมันยังไม่เยอะมันก็สร้างความย้อนแย้งขึ้นมาได้เยอะพี่โบคิดว่าตัวเองเป็นคนมีความย้อนแย้งเยอะไหมหรือว่าเรื่องพวกนี้ทุกคนแม่งมีกันหมดมากน้อยผมคิดว่ามันมีกันหมดแต่ว่ามากน้อยต่างกันส่วนตัวผมเนี่ยผมก็บางครั้งผมพูดอะไรไปแล้วผมคิดว่าผมคิดรอบคอบไต่ตรองถี่ถ้วนแล้วแต่ว่าพอมานั่งตกผลึกพอมานั่งมองย้อนกลับไปมันก็มีมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะมีกันได้แต่ผมคิดว่ามันวัดกันตรงที่ว่าใครจะมีเยอะมีน้อยใครจะรู้ตัวแล้วใครจะปรับปรุงวัดกัน2 จุดถูกไหมใช่บางคนมีน้อยแต่ว่ามีอีโก้พอมีคนชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้ที่พูดมันย้อนแย้งนะก็ไม่รู้ตัวไม่ปรับปรุงอะไรแบบเนี้ยแต่บางคนแบบอาจจะแบบยังเป็นเด็กมีความย้อนแย้งเยอะแต่ว่าเขาไม่มีอีโก้ต้องการที่จะเรียนรู้เวลามีใครหรือตัวเขาเองมานั่งตกผลึกทีหลังมันก็ทำให้เขาแบบว่าเข้าใจว่าเฮ้ยตรงนี้จริงๆเราคิดไม่รอบคอบเราต้องคิดให้ถี่ถ้วนมากกว่านี้อะไรแบบนี้มันก็มีความย้อนแย้งเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า paradox นิยามของมันถ้าเอาแบบวิชาการเนี่ยเขาระบุว่าสิ่งที่ดูขัดแย้งกับตัวเองหรือสามัญสำนึกแต่เมื่อคิดลึกลงไปแล้วเนี่ยมันอาจสะท้อนความจริงบางอย่างที่มันซ่อนอยู่มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ซึ่งมันอาจต้องมีในทุกๆคนด้วยซ้ำก่อนที่เราจะสามารถตกผลึกกับตัวเองได้มันอาจจะเป็น1 process ที่มันจะเกิดขึ้นผมไปนั่งคิดแล้วก็นั่งจดไว้พี่บวงว่ามันมีเรื่องย้อนแย้งอะไรบ้างที่คนส่วนใหญ่มันพบเจอเหมือนกันแล้วมันประสบคล้ายๆกันซึ่งมันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายดูเป็นเหมือนเรื่องที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ตกตะกอนแล้วก็เปลี่ยนแปลงแต่มันมีหลายๆเรื่องพี่บวงที่มันเป็นความย้อนแย้งที่มันอยู่กับมนุษย์แล้วมันเปลี่ยนแปลงยากมากๆเรื่องแรกคือคนจำนวนมากเรารู้ว่าอันเนี้ยแม่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่มึงก็ยังทำเพราะมึงไม่สามารถสู้กับตัวเองได้ระหว่างความรู้สึกความต้องการกับเหตุและผลอันนี้ผมว่าพี่บวงเคยเป็นไหมชีวิตเคยมีไหมมีมันก็ต้องเป็นกันหมดแหละอันนี้ถือว่าเป็นความย้อนแย้งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตที่ทุกคนก็สัมผัสได้ถูกไหมใช่แล้วตรงนี้มันก็อย่างที่ผมบอกผมว่าบางคนมันก็รู้ตัวบางคนมันก็ไม่รู้ตัวมันขึ้นอยู่กับอีโก้ว่าอีโก้ตัวเราเองมันจะบังตาแค่ไหนพี่บวงมีตัวอย่างไหมว่าอะไรบ้างที่พี่บวงรู้ว่ามันไม่ดีแต่เราก็ยังทำที่พอแชร์ได้ไอ้ที่แชร์ไม่ได้ไม่ต้องแชร์แบบการแบบกินแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยกินแอลกอฮอล์แบบเบสิกเลยที่แบบว่าคนทั่วไปเจอก็คือเรื่องของยาเสพติดผมติดบุหรี่ผมสูบบุหรี่รู้หมดยาเสพติดเหล้าบุหรี่แบบเบสิกที่มันถูกกฎหมายอ่ะทุกคนรู้หมดกินแล้วเสพแล้วมันไม่มีประโยชน์มันมีโทษต่อร่างกายด้วยแต่ว่าเราก็ยังทำแล้วเราก็มีข้ออ้างให้กับตัวเองเข้าสังคมก็แก้เครียดมันเป็นติดเป็นนิสัยแล้วอะไรเงี้ยสิ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ถูกต้องคือเราสามารถแก้ไขสิ่งต่างๆที่มันเป็นข้อเสียได้โดยที่เราไม่ต้องเสพพวกนี้ด้วยซ้ำแต่มันยากไหมพี่บวงไอ้เชี่ยเรื่องแบบนี้ใช่แต่มันยากไงคนเรามันเลยย้อนแย้งไงย้อนแย้งทางที่มันง่ายคุณไม่จำเป็นต้องกินเหล้าคุณก็เข้าสังคมได้คุณต้องพัฒนาสกิลการเข้าสังคมของตัวเองสิก็ทำได้ใช่ไหมใช่พี่บวงเคยดูหนังโป๊แล้วแบบว่ารู้สึกผิดไหมแต่ว่ายังดูต่อแบบคุณไม่ควรดูแบบนี้เลยแต่ว่ามันเสียวอันนี้ย้อนแย้งไหมไม่มีนะอันนี้ไม่มีนะว่าแล้วพี่บวงดูพวกแบบผมไม่มีไอ้พวกซูฟิเลียดูม้าปี้คนอะไรเงี้ยพี่บวงก็ไม่รู้สึกผิดนะก็คือเสียวยาวๆไปไม่แบบเฮ้ยเชี่ยหรือว่ากูไม่ควรเสียวนะอันนี้ไม่ย้อนแย้งผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นไงมันมี
คนที่ผมรู้จักเรื่องนี้เราคุยกันไปหลายรอบแล้วเรื่องของพีโดไฟล์ชอบดูหนังโป๊เด็กแล้วก็รู้สึกผิดอยู่กับตัวเองแต่ว่าก็ชอบดูไอ้เหี้ยคืออันนี้เป็นอันนั้นผมมันก็จะเริ่มแบบว่ามือถือสากปากถึงศีลแล้วอันนี้จัดว่าเป็นความย้อนแย้งของมนุษย์ได้ไหมใช่ได้นะแต่ว่าในมุมนึงเขาอาจจะสามารถแยกแยะออกไงว่าอันไหนคือแฟนตาซีอันไหนคือความจริงถ้าแยกแยะออกก็ไม่เป็นภัยสังคมถ้าแยกแยะไม่ออกก็เรียบร้อยอย่าให้โดนสังคมจับได้แล้วกันเส้นบางๆขั้นอยู่อันนี้คือเรื่องแรกหลายคนน่าจะเป็นผมก็เป็นผมเป็นทุกอันที่ผมจดมาเพราะว่าผมสามารถเห็นตัวเองได้เรื่องที่2ความย้อนแย้งของมนุษย์ที่ชอบทั้งความอิสระแต่ก็กลัวที่จะรู้สึกโดดเดี่ยวเราบอกตัวเองว่าเราอยากเป็นตัวของตัวเองเราอยากจะพูดในสิ่งที่เราอยากพูดแต่มันก็มีความต่อสู้กับตัวเองข้างในที่บางครั้งมึงก็ไม่อยากจะพูดอันนี้เพราะมึงกลัวว่าจะไปทำให้คนนู้นเสียน้ำใจแล้วก็เขารับไม่ได้เขาไม่คบมึงความอิสระกับความกลัวถูกสังคมโดดเดี่ยวเนี่ยสำหรับผมเป็นหนึ่งความย้อนแย้งที่ผมต่อสู้กันมานานแล้วก็ยังต่อสู้มันไปเรื่อยๆสำหรับพี่บวงอันนี้เป็นปัญหาพี่บวงไหมสำหรับผมอ่านคำว่าผมได้ยินคำว่าความอิสระกับความโดดเดี่ยวมันไปนึกถึงเรื่องของแบบว่าความสัมพันธ์มากกว่ามันได้หลายมุมพี่บวงเรื่องนี้มันเป็นอารมณ์แบบคนในอยากออกคนนอกอยากเข้ายังไงตอนโสดก็แบบเหงาอยากมีแฟนแต่พอมีแฟนแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากโสดอันนี้คือพี่บวงเหรอผมรู้สึกว่ามันก็ตรงตัวผมอยู่นะพี่บวงย้อนแย้งไหมอันนี้เรื่องของความสัมพันธ์ก็เรียกว่าถ้าสมมุติมองผิวเผินมันคงเป็นความย้อนแย้งแหละตอนโสดก็เหงาอยากจะแบบว่าคบกันอะไรอย่างงี้อยากดมคบกันแล้วก็แบบว่าอยากกลับไปเป็นโสดเรื่องอิสระกับความโดดเดี่ยวนี่มันมองได้หลายมุมนะมันมองได้ทั้งมุมของความสัมพันธ์กับมองในมุมของอินเทอร์แอคชั่นของเรากับสังคมสำหรับผมเนี่ยผมจะมองเป็นเรื่องนี้ว่าโดยเฉพาะเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์เนี่ยมันต้องมานั่งเวทตลอดว่าการที่ผมโพสิชันตัวเองเป็นแบบนี้ผมมีแนวทางในการนำเสนอความคิดตัวเองเหมือนสแตนด์อัพคอมเมดี้เนี่ยคือมันจะต้องช่างใจเยอะระหว่างเส้นของการเป็นตัวเองขนาดไหนแต่ขนาดไหนไม่ทำร้ายคนที่ฟังมากเกินไปมันเป็นความย้อนแย้งในตัวผมที่ผมยังสู้กับมันตลอดแต่ของพี่โบเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นี่ข้อที่2ข้อที่3แสวงหาความมั่นคงกับความจำเจชีวิตของคนทำงานทั่วไปที่อยากมีคอมฟอร์ตโซนอยากปลอดภัยแต่ความปลอดภัยแม่งน่าเบื่อพี่โบแม่งไม่ตื่นเต้นเลยทำงานน่าเบื่อไปก็อยากตื่นเต้นแต่พอมึงออกมาตื่นเต้นมึงก็ตื่นเต้นแต่แม่งไม่มีตังค์มึงก็อยากกลับไปปลอดภัยกลับไปทำงานความย้อนแย้งของมนุษย์ตรงนี้ผมก็เคยประสบมาพี่บวงเป็นไหมอันนี้หรือว่ามึงเข้าใจความรู้สึกนี้ไหมหรือมึงไม่เข้าใจเพราะเข้าใจความรู้สึกนี้นะมึงเข้าใจเหรอแต่ว่ามึงไม่ได้ทำงานออฟฟิศมาก่อนนะใช่แต่ว่ามันคือมันอยากทำอะไรที่เราชอบแต่เราก็ต้องการความมั่นคงในชีวิตไงแล้วมันจะมีความรู้สึกนี้มาตลอดตั้งแต่ว่าเริ่มทำงานแนวนี้แล้วไม่รู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นคงตลอดเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แม่งจะอยู่ๆคนจะไม่ดูแล้วพอคนไม่ดูมันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็จะไม่มีความมั่นคงในชีวิตจนถึงจุดหนึ่งมันก็มีความเครียดเข้ามาแต่ผมโชคดีที่ผมไม่ได้อยู่ในจุดนั้นบ่อยหรือนานอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความย้อนแย้งในตัวผมแล้วผมคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเป็นซึ่งบางทีมันก็อึดอัดนะพี่วงแต่ว่าหลายครั้งที่ผมจะกำจัดความอึดอัดนี้ไปก็คือผมก็บอกว่าไอ้เชี่ยช่างแม่งก็เป็นแบบนี้แหละคนแม่งก็เป็นเหมือนกันอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ค่อยๆกระดึบต่อไปนี่เรื่องที่3เรื่องที่4การอยากมีคุณค่าหรืออยากมีความหมายแต่กลัวการรับผิดชอบโหการเป็นคนอยากมีความสำคัญแต่ไม่อยากมีภาระเหมือนที่สไปเดอร์แมนเคยบอกไว้ว่าพลังอันยิ่งใหญ่ come with great responsibility มาพร้อมกับพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งคุณค่าไม่ใช่สไปเดอร์แมนพูดใครพูดลุงเบนบอกสไปเดอร์แมนลุงเบนบอกสไปเดอร์แมนมนุษย์เราก็มีอันเนี้ยที่ย้อนแย้งในตัวเองเพราะว่าอยากมีความหมายแต่ไม่อยากรับผิดชอบเหี้ยอะไรเลยใช่ซึ่งพอมึงอยากจะเป็นคนมีความหมายหรือมึงอยากจะมีคุณค่าในสังคมเชี่ยมึงก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบสูงในการแสดงออกในการมีตัวตนอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องนี้ที่สังคมมันคือไม่ได้บอกว่ามันจะต้องมีแต่สังคมมันออโตเมติกกีฟมาให้มึงอยู่แล้วมึงหลีกหนีไม่ได้แล้วหลายๆคนไม่สามารถพรีเซนต์หรือเป็นตัวของตัวเองหรือขึ้นมายืนพูดหน้ากล้องได้เพราะว่าทะเลาะกับไอ้เนี่ยแล้วผมทะเลาะกับไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นปีนะพี่วงก่อนที่ผมจะเริ่มส่งไลน์ไปหาพี่บวงวันนั้น
ผมไม่รู้วันนั้นพี่บวงทำอะไรอ่ะแต่เป็นไลน์ข้อความที่ผมส่งไปบอกว่าเฮ้ยพี่บวงไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้วนะมาทำพอดแคสต์กันไหมไอ้เช็ดแม่กูทะเลาะกับตัวเองเรื่องเนี้ยเป็นปีนี่เว้ยนั่งช่างใจอยู่ว่าเราเอนจอยกับความเป็น anonymous มานานเราเอนจอยกับการที่เราไม่มีใครรู้จักตัวตนแล้วเราทำอะไรก็ได้ใช่ไหมแล้ววันนี้เราจะขึ้นมายืนข้างหน้าแล้วหลายๆอย่างมันไม่สามารถทำได้พูดได้เป็นอิสระเหมือนเดิมก็ถกเถียงกับตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งจนสุดท้ายแล้วก็ว่าเอาวะเชี่ยถ้ามึงอยากจะมีความหมายอ่ะมันก็ต้องมีความรับผิดชอบก็เลยตัดสินใจพี่บวงมีความรู้สึกประมาณนี้ไหมมีพี่บิ๊กเรื่องอะไรกับเรื่องของการมีลูก คือผมรู้สึกว่ามันถึงจุดที่แบบว่าชีวิตมันคงจะไม่มีอะไรต่อแล้วถ้ามันไม่มีครอบครัวหรือลูกตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่เริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เมื่อวานผมบอกว่ากลับมาจากไปกินข้าวใช่ไหมแล้วผมก็เห็นพ่อผมนั่งอยู่ผมก็คุยกับพ่อผมแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ถามพ่อผมว่าแบบคุณพ่อถามจริงเหอะตอนที่คุณพ่อแบบว่าแต่งงานเนี่ยก็คือแบบอยากแต่งงานอยากมีลูกเหรอตอนนั้นแล้วพ่อเขาบอกว่าใช่แล้วผมก็แบบเฮ้ยแต่ว่าตอนนั้นคุณพ่อก็ไม่มีเงินแล้วแบบไม่กลัวว่าจะเลี้ยงลูกไม่ได้เหรอเขาบอกว่ามันก็ต้องมีทางเลี้ยงได้อยู่แล้วตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไรแค่คิดว่ายังไงก็ต้องมีลูกแล้วคิดว่ายังไงก็ต้องเลี้ยงได้อะไรแบบเนี้ยแต่สำหรับผมมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในใจนะที่มันตีกันว่าแบบเรามาถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันควรจะมีลูกมีครอบครัวแล้วไม่งั้นชีวิตมันก็เหมือนมันเคว้งแต่มันก็กลัวความรับผิดชอบว่าแบบเฮ้ยโหยการมีลูกแม่งเรื่องใหญ่นะแม่งไม่ใช่แค่แบบเรื่องใดเรื่องหนึ่งแม่งคือทุกเรื่องแม่งคือเรื่องเงินแม่งคือสังคมแม่งคือแบบเวลาในชีวิตสุขภาพลูกจะโตขึ้นมาเป็นยังไงแม่งแบบความรับผิดชอบมันหนักมากจนแบบผมกลัวที่แบบจะมีลูกแต่ว่าในใจลึกๆก็รู้สึกอยากมีลูกแล้วมันก็จะตีกันมั่วไปหมดหรือว่าแบบมีความคิดว่าแบบเฮ้ยจริงๆเหรอวะคือความหมายในชีวิตมันก็คือต้องมีลูกมีครอบครัวเหรอเราคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอหรือว่าจริงๆแบบเราสามารถมีความหมายจากอย่างอื่นได้จากแบบการที่เราอุทิศตนให้กับงานให้กับสังคมมันก็เป็นความหมายหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ตีกันไปหมดนะแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เพิ่งเป็นช่วงที่ผมเริ่มมีความคิดแบบนี้มันก็คงจะต้องใช้เวลาในการคิดในการตกผลึกอีกนานเลยผมว่าเรื่องพวกนี้คือมันเพิ่งแบบมีความคิดนี้มาแบบได้ประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันเป็นเพราะว่าพี่บวงไปเจอเพื่อนที่มีลูกกันเยอะๆแล้วมันทำให้เราต้องมาคิดเรื่องนี้ไหมเกี่ยวไหมผมว่ามันก็เกี่ยวส่วนหนึ่งนะมันเริ่มคือเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากมีลูกเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันกลัวหรือเราไม่พร้อมแบบชัดเจนแต่ว่าพอเราเห็นเพื่อนเรามีลูกแล้วมันเหมือนมันมีหลักฐานตรงหน้าแล้วว่าพิสูจน์ให้เห็นว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันน่ากลัวขนาดนั้นเพื่อนๆเราก็ทำได้ปกติบางคนแม่งก็มีลูกหลายคนด้วยนึกออกใช่ไหมมันเลยทำให้เหมือนแบบเราเห็นข้อเท็จจริงตรงหน้าว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดหรือมันไม่ได้เป็นความรับผิดชอบหนักอึ้งอย่างที่คิดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะที่ทำให้ผมแบบว่าแต่แน่นอนว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่หนักอึ้งอยู่แล้วพี่บวงการมีลูกมันไม่ใช่ความรับผิดชอบบางๆมันเป็นความรับผิดชอบที่ there is no break bro is a forever thing bro อันนี้มันชัดอยู่แล้วมันก็คงจะเรียกว่า trade off คุ้มค่าหลายๆคนก็คงจะมองแบบนี้แต่ก็อย่างที่ผมบอกผมก็เคยมีโอกาสคุยกับคนที่เขาตัดสินใจมีลูกแล้วมันเติมเต็มเขากับคนที่ตัดสินใจมีลูกแล้วมันทำลายชีวิตเขาแต่เขาไม่ได้ออกมาพูดกับสังคมเขามองว่ามันเป็นความผิดพลาดอะไรเงี้ยก็มีเศร้าไปเลยหมองไปเลยไอ้เหี้ยชีวิตแม่งหมองไปเลยบางคนมีแต่ว่ามันไม่ได้เปิดเผยเท่านั้นเองผมถึงได้พยายามแบบว่าพยายามจะตัดอารมณ์ความรู้สึกออกไปให้มากที่สุดแล้วก็พยายามจะมองทุกอย่างให้มันเป็นเหตุเป็นผลให้มันเป็น objective มากที่สุดว่าแบบอันนี้มันเป็นแค่อารมณ์ความอยากของเราหรือว่าเราคิดว่าสิ่งนี้มันจะมีคุณค่ากับเราจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้ต้องถามตัวเองมันก็เหมือนตีกันในหัวอยู่ใช่แต่ว่ามันก็เป็นพาราดอกในหัวอันนี้เป็นพาราดอกที่คนที่วัยประมาณ30ขึ้นไปตอนนี้จะพบเจอกันเยอะมากเรื่องลูกก็เป็นเรื่องหนึ่งพี่บวงยกตัวอย่างดีเรื่องที่5พี่บวงความอยากเปลี่ยนแปลงแต่ไม่อยากเจ็บปวดพาราดอกของคอมฟอร์ตโซนรู้ว่าจะดีขึ้นได้ยังไงหรือบางครั้งรู้ว่าจะยอมรับได้ยังไงแต่บางอย่างมันเจ็บปวด
ก็ไม่ยอมรับเชื่อแบบเดิมคิดแบบเดิมหรือทำพฤติกรรมแบบเดิมไปเพราะว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอันนี้มีไหมพี่บวงอันนี้ผมไม่ค่อยมีนะผมเป็นคนที่ค่อนข้างยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายกว่าคนอื่นเท่าที่ผมสังเกตผมไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบเราจะต้องได้รับผลกระทบที่ตามมาแน่ๆเลยหรือเราจะต้องเจ็บปวดในเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆเลยในการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมีคนที่ไม่มีความมั่นใจแล้วอาจจะใช้ชีวิตแบบว่ามีลีดเดอร์ของชีวิตมาตลอดเนี่ยพอวันดีคืนดีมึงโตขึ้นมาจากเด็กๆมีคนไกด์นู่นไกด์นี่พอวันที่มึงไม่มีไกด์แล้วมึงต้องมาใช้ชีวิตตัวเองก็จะหลายๆคนประสบปัญหานี้ประสบปัญหาของการที่ไม่กล้าตัดสินใจต้องถามอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแล้วก็อะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆก็ไม่กล้าทำผมเคยเป็นสมัยเด็กๆแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันก็มีผลกับผมน้อยลงเยอะผมรู้สึกว่าผมมีความอึดถึกทนมากขึ้นในการยอมรับสภาพชีวิตเพราะว่าเราเคยไปอยู่ในจุดแบบที่เราคอนซิเดอร์ว่ามันเป็นบอททอมของชีวิตแล้วพี่บอกแม่งเละกว่านี้ไม่ได้แล้วเฮียตอนนี้จะเป็นเฮียอะไรก็ช่างแม่งมันก็ก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดมาเยอะนะแต่หลายๆคนประสบอันนี้อยู่พอสมควรเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วมันก็ยกตัวอย่างคล้ายๆของพี่บวงก็ได้นะเพราะว่าบางครั้งไอ้ความกลัวที่จะต้องแบกรับภาระหรือความเจ็บปวดของการสูญเสียคนที่เรารักมากๆก็เป็นเรื่องที่คนตัดสินใจที่จะไม่มีมันเห็นไหมหลายคนนะที่บอกว่าชอบสัตว์เลี้ยงแต่ว่าวันที่ตายอ่ะเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตในอดีตสัตว์แม่งตายมันก็อาจจะเป็นความเจ็บปวดเยอะบางคนเจ็บปวดถึงขนาดที่เลิกเลี้ยงสัตว์ไปเลยในขณะที่คนจำนวนมากที่เลี้ยงสัตว์ก็บอกว่าเชื่อมันก็เป็นธรรมชาติแล้วก็กอบโกยความสุขในช่วงเวลาที่มันมีอยู่แล้วช่วงตายมันก็ต้องรับให้ได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งพี่บวงอันนี้พาราดอกอันที่5อันที่6พี่บวงโหยหาความจริงแต่รับความจริงไม่ได้โกหกตัวเองเก่งกว่าโกหกคนอื่นโหวันนี้น่าจะเป็นกันเยอะใครคนส่วนใหญ่ในสังคมเฮ้ยพี่บวงมีสถิติเหรอมีข้อมูลเหรอรู้ได้ไงเอาจากในหัวเนี่ย head canon น่าจะไงผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ผมคิดว่าน่าจะยกตัวอย่างเช่นโอ้โหร้อนแรงเลยการเมืองเรื่องเนี้ยการเมืองนี่ถือว่าโหยหาความจริงแต่รับความจริงไม่ได้เหรอผมว่าน่าจะใช่ยังไงยกตัวอย่างเช่นไม่อยากให้ใครมาเรียกว่าแป้งโอ้เชี่ยชัดเจนไหมชัดเจนแล้วพี่บวงไปพะเยาแล้วตีตั๋วดูค่ารถบัสให้พี่บวงหน่อยไม่ได้พูดถึงใครเลยรู้เขารู้โดยบริบทใครก็รู้พี่บวงแค่คำว่าแป้งนี่พูดรู้เลยเหรอว่าเป็นใครในประเทศไทยเดี๋ยวนี้แล้วอย่างนี้คนชื่อเล่นชื่อแป้งทำไงเพื่อนเราชื่อเล่นชื่อแป้งก็มีตั้งเยอะพี่บิ๊กก็จริงนะอันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้เยอะความเชื่อและศาสนาได้ไหมตัวอย่างนี้ใกล้เคียงกับเรื่องอันนี้ไหมก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะตัวเองเชื่อในศาสนาพุทธแต่บอกว่าคนที่เชื่อว่าซานตาคลอสมีจริงปัญญาอ่อนแต่ตัวเองเชื่อในเด็กที่เกิดมาสามารถเดินได้7 ก้าวมีดอกบัวรองรับทุกก้าวพี่บัวนะมันเรื่องแต่งต้องแต่ว่าโหยหาความจริงแต่ว่ารับความจริงไม่ได้มันก็ชัดเจนนะแต่เขาบอกว่าความจริงของเขามันไม่เหมือนกับของพี่บัวไงคือถ้าเกิดว่ามึงฝึกไม่ถึงมันก็ไม่มีรับความจริงไม่ได้หรือมันเป็นความจริงของเขาใช่เนี่ยต้องแบ่งเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องตลกนะแต่เป็นกันเยอะมากกว่าที่มึงจินตนาการได้กูบอกเลยเกี่ยข้อ6เลยผมถึงได้บอกไงว่ามันเป็นกันเยอะมากส่วนใหญ่แล้วเป็นกันหมดโหยหาความจริงแต่รับความจริงไม่ได้ผมก็เคยเป็นผมเคยเล่าไปเยอะแล้วข้อสุดท้ายข้อที่7พี่บวงอยากเป็นคนดีแต่ก็อยากเป็นผู้ชนะบางครั้งมันต้องเลือกเป็นได้แค่อย่างเดียวนะอยากมีศีลธรรมแต่บางครั้งก็ต้องเอาตัวรอดไม่มีใครดีล้วน 100% พี่บวงใช่เวลาเราเสพภาพยนตร์หรือเราดูสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันมีการตีกันของ2เรื่องนี้ได้บางทีนะว่าแบบไอ้เชี่ยความถูกต้องกับการเอาตัวรอดบางทีมันไปด้วยกันไม่ได้ไงมันก็เป็นความย้อนแย้งหนึ่งที่ผมทรมานกับมันมานานนะพี่บวงแต่พี่บวงไม่เป็นใช่ไหมพี่บวงสามารถตัดชึบได้เลยแยกง่ายๆหรือว่ามันมีปัญหามุมอื่นในประเด็นนี้ที่พี่บวงก็พบเจอในมุมของชีวิตโอ้ยปัญหานี้แก้ได้ง่ายมากเลยแก้ไงผมไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นคนดีอยู่แล้วไม่คือบางครั้งมันไม่ได้
โอ้ไม่มีความอยากเป็นคนดี จริงเหรอ เออ ไม่อยากทำสิ่งที่ดีเหรอ ผมไม่อยากทำสิ่งที่ดีนะแต่ผมอยากทำสิ่งที่มันมีผลกับผู้คนเยอะมากกว่า ขนาดนั้นคือสิ่งที่ดีพวกไอ้หมายสัตว์ อ้าวมันอาจจะเป็นผลเสียก็ได้ พี่บิ๊กรู้ได้ไง ยกตัวอย่างเช่น ไล่ตัดกระเจียวคนอื่นทุกคนก็เป็นสิ่งที่มันส่งผลกระทบกับทุกคนเหมือนกัน มันไม่ใช่สิ่งที่มึงอยากจะทำสิเอาสิ่งที่มึงอยากจะทำจริงๆทุกวันนี้เราเป็นเพื่อนกันได้ มึงไม่โกงกูมึงไม่ดูดหำกูโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตแค่นี้ก็พอแล้วใช่ปะล่ะมันก็คือมึงใช้ชีวิตอยู่บนศีลธรรมอันดีจริยธรรมอ่ะใช่ไหม แต่เรื่องบางเรื่องมันแบบ personal gain กับศีลธรรมมันก็ขัดแย้งกันไง ใช่ไง พี่บีก็รู้ว่าแบบว่าวงการหนังโป๊เนี่ยมันเป็นวงการที่ลดทอนคุณค่าของเพศหญิงใช่ปะล่ะถึงแม้ว่าในบางประเทศมันจะถูกกฎหมาย แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะพอคิดในเช่นนั้นแล้วหำมันก็แข็งอยู่มือมันก็กำหำอยู่พี่บีก็ต้องตัดสินใจว่าจะชักว่าวหรือจะแบบไม่สนับสนุนวงการหนังโป๊เพื่อให้วงการนี้มันไม่ไปต่อ อันนี้เป็นความย้อนแย้งไหม ก็เป็นความย้อนแย้งระหว่างแบบการอยากเป็นคนดีกับการอยากจะสนองความต้องการของตัวเอง เชี่ยคือถูกไหม ใช่พี่วงจากที่พูดมาทั้ง7อันเนี้ยผมนั่งคิดแล้วผมก็รู้สึกว่า ความย้อนแย้งมันเป็นโมเมนต์ของชีวิตที่มึงกำลังจะตกผลึก แล้วก็ถามกับตัวเองว่ามึงจะไปทางไหน ซึ่งในมุมที่แย่เราก็สามารถเห็นได้ในมุมที่ดีมันก็มี ถ้าคนเราไม่ย้อนแย้งเลยอะทุกอย่างมึงทำมึงแบบว่าโอ้โหมึงแฮปปี้มึงชัวร์หมดมึงก็อาจจะโตไปเป็นแบบฮิตเลอร์ได้ แบบไอ้เชี่ยเย็ดแม่งกูไปแบบกูว่าบางทีความย้อนแย้งให้มันมีบ้างอะถ้ามันไม่ต้องมีความรับผิดชอบกับสังคมหรือมึงไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการคิดวิเคราะห์หรือชั่งน้ำหนักชั่งใจไหมพี่บวงว่าไอ้เชี่ยมันจะยังไงดีมันก็เป็นส่วนหนึ่งไงใช่ไหมคือผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเรามันเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่การเป็นผู้ใหญ่มันคือการเรียนรู้ที่จะบาลานซ์สองฝากฝั่งของความขัดแย้งในตัวเองปะใช่การที่เราจะเข้าใจว่าแบบสองฝั่งนี้มันต้องบาลานซ์กันน่ะบางทีพอเราพูดว่าไอ้เหี้ยมึงย้อนแย้งมาอะไรเงี้ยมันกลายเป็นบางทีเราใช้คำนี้โจมตีแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเรามองเป็นเรื่องของปัจเจกอ่ะมันก็เป็นเงื่อนไขของชีวิตมนุษย์ทุกชีวิตที่มึงต้องเจอแล้วมึงก็ต้องต่อสู้กับไอ้เหี้ยความย้อนแย้งของตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็เติบโตพัฒนาได้จากการที่มึงนั่งสังเกตกูว่านี่คือสิ่งสำคัญคือมึงเปลี่ยนได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงสำคัญคือมึงสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าอันนี้เราย้อนแย้งไหมหลายๆคนน่ะมันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะเหมือนเรานั่งคุยกับผู้คนมากมายใช่ไหมเราได้รับฟีดแบ็กตลอดเฮ้ยพี่บวงพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ดีนะอันนี้มันคือฟีดแบ็กที่ทำให้เรากลับไปนั่งคิดได้แต่คนจำนวนมากบางทีมันไม่ได้มีฟีดแบ็กแล้วมันใช้ชีวิตแบบว่าเป็นเหมือนลีเนียร์ไลน์พี่บวงคือมึงใช้ชีวิตแบบไม่ได้คุยกับใครเลยแล้วพอมันไม่มีฟีดแบ็กปุ๊บมึงไม่สามารถสังเกตเห็นความย้อนแย้งของตัวเองได้จนแนวคิดมึงหรือสิ่งที่มึงเชื่อมันทำให้ชีวิตมึงชิบหายไปแล้วมึงถึงจะมาไอ้เจ็ดแหมทำไมไม่บอกกูว่าอย่าไปไหว้ไอ้เหี้ยศาลเจ้าวันนี้อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือสังเกตเรียนรู้เข้าใจความย้อนแย้งของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ไม่ได้อันนั้นก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนละ